อากาศหนาวๆแบบนี้ชวนเที่ยวเหนือดีกว่าครับพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับที่ดอยผาฮีครับคุณผู้ชมเองเคยไปเที่ยวแล้วหรือยังบรรยากาศสวยงามมากผมเองยังไม่เคยไปแต่เห็นหลายๆคนเนี่ยก็ไปเที่ยวมานะไปดิฟกาแฟยามเช้าและนี่เป็นแหล่งปลูกกาแฟที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศใครที่ได้ขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศด้านบนก็จะเห็นร้านกาแฟเยอะมากมายเลยนะครับแน่นอนว่าหนึ่งในกิจกรรมยอดฮิตถ้าเกิดได้ขึ้นไปถึงดอยผาฮีคือการลิ้มลองแล้วก็ชิมรสชาติของกาแฟหลากหลายสายพันธุ์ไม่ใช่แค่กาแฟที่อร่อยหอมกาแฟเท่านั้นบรรยากาศคุณผู้ชมดูสิครับเห็นทะเลหมอกสวยๆเห็นวิวเมืองเขียวๆชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำครับเนี่ยนะที่เขาบอกแบบวิวหลักล้านอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะคะแล้วใครที่อยากจะแต่งตัวแนวชนเผ่าพื้นบ้านมานั่งจิบชาก็ทำได้เหมือนกันก็ได้ฟิลไปอีกแบบนึงนะครับหลายคนตั้งคำถามว่าแล้วตอนนี้ดอยผาฮีหนาวแล้วหรือยังอากาศเป็นยังไงบ้างให้ภาพเป็นคำตอบแล้วกันนะครับตรงหน้าเลยคุณผู้ชมแล้วยิ่งช่วงนี้เนี่ยอากาศหนาวด้วยนะที่เชียงรายนะครับมันจะฟินขนาดไหนเนาะนะคุณปอยนะจิบกาแฟรสชาติเด็ดๆไปนั่งชมวิวทะเลหมอกแล้วท่านอย่าลืมอุดหนุนกาแฟกลับบ้านด้วยเพราะอาราบิก้าอะไรแบบนี้ใช่ขึ้นชื่อของเขาเลยนะนี่เห็นชุดแบบนั้นเนี่ยชุดหลายตังค์นะเครื่องเงินเขาอ่ะวันก่อนน้องก้องไงน้องก้องไปก้องล่องถิ่นที่นั่นเนี่ยเขาบอกว่าชุดที่เขาใส่นี่คือเป็นแสนเลยนะเครื่องเงินเขาแบบของแท้อะไรอย่างนี้เขามีให้บริการด้วยนะใครอยากได้ชุดแบบได้ฟิลชนเผ่าไปอุดหนุนเขาได้นะคะ